ภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดบนโลกของเราก็คือมาอูนาโลอาในหมู่เกาะฮาวายที่วัดจากฐานใต้มหาสมุทรเพียง9 กิโลเมตรแต่บนดาวอังคารมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นหลายเท่าภูเขาไฟโอลิมปัสมอนส์มหายักษ์แห่งดาวอังคารมีความสูงถึง21 กิโลเมตรและมีขนาดใหญ่กว่าประเทศอิตาลีทั้งประเทศรวมไปถึงมีปริมาตรมากกว่ามาอูนาโลอาถึง100เท่าและน้ำหนักมหาศาลจากโครงสร้างมหึมานี้เมื่อร่วมกับภูเขาไฟอื่นๆในพื้นที่เดียวกันทำให้ดาวอังคารต้องเอียงตัวไป20องศาเปลี่ยนเส้นทางแม่น้ำโบราณและสภาพภูมิอากาศของดาวทั้งดวงแต่สิ่งที่น่าแปลกคือนักสำรวจที่อาจยืนอยู่บนยอดเขาอาจไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังยืนอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดในระบบสุริยะเพราะความลาดชันเพียง 5% และความโค้งของดาวอังคารติดตามความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะได้ในความลับของโอลิมปัสมอนส์ภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะในยุคที่ความท้าทายของชีวิตไม่เคยหยุดนิ่งสมองของคุณยิ่งควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษด้วยคุณประโยชน์จากโอเมก้า 3 นอร์เวย์อัลตร้าแอสตาแซนทีนจาก Clarity น้ำมันปลาที่ผสานเข้ากับแอสตาแซนทีนซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าเริ่มสร้างสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างมีประสิทธิภาพไปพร้อมกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulthai หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ 1. ยักษ์แห่งระบบสุริยะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับโอลิมปัสมอนนั้นชวนตกตะลึงด้วยความสูงถึง21 กิโลเมตรเหนือระดับพื้นผิวดาวอังคารในบางจุดนั้นสูงถึง26 กิโลเมตรเหนือพื้นที่โดยรอบขณะที่ความกว้างทะลุ600 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ราว 300,000 ตารางกิโลเมตรใกล้เคียงกับประเทศอิตาลีหรือฟิลิปปินส์ทั้งประเทศโอลิมปัสมอนส์จึงไม่ใช่แค่ภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะแต่ยังเป็นภูเขาที่สูงที่สุดบนดาวเคราะห์ด้วยหากนำเอาภูเขาเอเวอเรสต์มาวางเทียบยอดเขาที่สูงที่สุดบนโลกของเราที่สูงเพียง 8.8 กิโลเมตรจะเป็นเพียง1ใน3ของโอลิมปัสมอนส์ยิ่งเมื่อเทียบกับภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่สุดของโลกอย่างมาอุนาโลอาบนหมู่เกาะฮาวายซึ่งวัดจากพื้นมหาสมุทรนั้นมีความสูงราว 9 กิโลเมตรก็ยังเล็กกว่าโอลิมปัสมอนส์ถึง 2.5 เท่าและมีปริมาตรน้อยกว่าถึง100เท่าขนาดมหึมานี้ทำให้มีคำกล่าวว่าหากนำภูเขาเอเวอเรสต์มาวางไว้บนโอลิมปัสมอนส์ยอดเขาของเอเวอเรสต์จะเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆบนเนินลาดชันเท่านั้นและหากยืนบนยอดของมาอูนาโลอาเฉพาะส่วนที่โผล่พ้นน้ำสูงเพียง4 กิโลเมตรโอลิมปัสมอนส์จะสูงมากกว่าถึง5เท่า 2. การค้นพบและการตั้งชื่อมนุษย์รู้จักโอลิมปัสมอนส์ในรูปแบบของจุดสว่างบนดาวอังคารที่นักดาราศาสตร์ในศตวรรษที่19เรียกว่านิกซ์โอลิมปิกาหรือหิมะโอลิมปิกเนื่องจากมันปรากฏเป็นจุดสว่างคล้ายคลุมด้วยหิมะนักดาราศาสตร์ชาวอิตาลีจิโอวานนีซาชิอาพาเรลลีสามารถสังเกตเห็นโครงสร้างนี้จากโลกโดยใช้กล้องโทรทัศน์ขนาด8นิ้วนักดาราศาสตร์อีกคนแพทริกมัวบันทึกว่าซาชิอาพาเรลลีพบว่าหิมะโอลิมปิกนั้นเป็นลักษณะเดียวที่มองเห็นได้ในช่วงพายุฝุ่นและเดาถูกต้องว่าต้องสูงมากอย่างไรก็ตามการยืนยันว่าเป็นภูเขาไฟเกิดขึ้นในปี 1971 เมื่อยาน Mariner 9 ของ NASA เดินทางไปถึงวงโคจรรอบดาวอังคารในช่วงพายุฝุ่นทั่วทั้งดาวสิ่งแรกที่ปรากฏเมื่อฝุ่นจางคือยอดของภูเขาไฟในบริเวณทาร์ซิสซึ่งสูงกว่าภูเขาใดๆบนโลกนักดาราศาสตร์จึงเปลี่ยนชื่อเป็นโอลิมปัสมอนส์หรือภูเขาโอลิมปัสในภาษาละติน 3. โครงสร้างมหัศจรรย์การศึกษาโอลิมปัสมอนส์ด้วยเทคโนโลยีจากอวกาศสมัยใหม่เผยให้เห็นโครงสร้างที่น่าทึ่งที่ยอดของภูเขาไฟมีหลุมปากปล่องหรือเรียกว่าแคลเดราที่ซับซ้อนซึ่งประกอบไปด้วยแคลเดราซ้อนทับกันอย่างน้อย6ชั้นเป็นแอ่งที่มีรูปทรงไม่สม่ำเสมอขนาด60 คูณ 80 กิโลเมตรและลึกถึง 3.2 กิโลเมตรแคลเดราขนาดใหญ่และเก่าแก่ที่สุดนั้นมีลักษณะเหมือนทะเลสาบลาวาขนาดใหญ่ที่แข็งตัวแล้วนักวิทยาศาสตร์ประมาณว่าห้องแมกมาที่เกี่ยวข้องกับแคลเดราใหญ่ที่สุดอยู่ลึกประมาณ32 กิโลเมตรจากพื้นแคลเดราและการศึกษาหลุมอุกกาบาตบนพื้นแคลเดราระบุว่ามีอายุตั้งแต่350ล้านปีถึง150ล้านปีโดยน่าจะเกิดห่างกันประมาณ100ล้านปี
ลักษณะพิเศษอีกประการคือหน้าผาสูงชันรอบฐานภูเขาไฟสูงถึง 8 กิโลเมตรซึ่งไม่พบในภูเขาไฟรูปโล่อื่นๆบนดาวอังคารนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเกิดจากดินถล่มขนาดมหึมาหรือแผ่นดินทรุดเนื่องจากน้ำหนักมหาศาลโอลิมปัสมอนส์ไม่สมมาตรทั้งโครงสร้างและภูมิประเทศด้านตะวันตกเฉียงเหนือลาดชันน้อยกว่าและแสดงลักษณะการยืดตัวขณะที่ด้านตะวันออกเฉียงใต้ชันกว่าและมีลักษณะการบีบอัด 4. จุดร้อนนิรันดร์เหตุใดจึงใหญ่เหลือเชื่อความแตกต่างสำคัญระหว่างดาวอังคารกับโลกคือการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกดาวเคราะห์บนโลกเปลือกโลกเคลื่อนผ่านจุดร้อนทำให้เกิดภูเขาไฟในตำแหน่งต่างๆเช่นหมู่เกาะฮาวายที่เกิดจากแผ่นเปลือกเคลื่อนผ่านจุดร้อนใต้มหาสมุทรแต่ละการปะทุสร้างเกาะเล็กๆในตำแหน่งต่างกันทำให้ภูเขาไฟแต่ละลูกมีขนาดจำกัดบนดาวอังคารเปลือกดาวและจุดร้อนแมกมาอยู่กับที่เมื่อลาวาไหลขึ้นสู่พื้นผิวมันจะสะสมในจุดเดียวอย่างต่อเนื่องภูเขาไฟอย่างโอลิมปัสมอนส์จึงก่อตัวได้ในขนาดมหึมานอกจากนี้แรงโน้มถ่วงที่น้อยกว่าของดาวอังคารเมื่อเทียบกับโลกยังมีส่วนทำให้โอลิมปัสมอนส์สูงขึ้นได้มากกว่าเนื่องจากมีแรงลอยตัวน้อยกว่าต่อแมกมาที่ลอยขึ้นมาจากเปลือกห้องแมกมาบนดาวอังคารยังเชื่อว่ามีขนาดใหญ่กว่าและลึกกว่าที่พบบนโลกมากการเติบโตอย่างต่อเนื่องในตำแหน่งเดียวนี้อาจดำเนินเป็นเวลานานกว่าพันล้านปี 5. อายุและประวัติการปะทุโอลิมปัสมอนส์มีอายุประมาณ 3.5 พันล้านปีก่อตัวในยุคเฮสพีเรียนของดาวอังคารโดยการปะทุดำเนินต่อไปจนถึงยุคอเมโซเนียนแม้จะมีอายุยาวนานแต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นั้นชี้ว่าโอลิมปัสมอนส์อาจยังมีกิจกรรมทางธรณีวิทยาอยู่ในปัจจุบันการศึกษาหลุมอุกกาบาตบนพื้นผิวพบว่ามีอายุเพียงประมาณ200ล้านปีซึ่งถือว่าใหม่มากในระยะเวลาทางธรณีวิทยาการศึกษาในปี 2017 เกี่ยวกับอุกกาบาตนักไลท์ที่ถูกเหวี่ยงจากดาวอังคารเมื่อประมาณ11ล้านปีที่แล้วทำให้นักวิทยาศาสตร์ทราบข้อมูลว่าภูเขาไฟบนดาวอังคารปล่อยลาวาช้ากว่าภูเขาไฟบนโลกถึง 1,000 เท่าซึ่งพอมารวมกับการศึกษาอุกกาบาตมาเชียน11ชิ้นแล้วพบว่าชิ้นหนึ่งนั้นมีอายุถึง 2,400 ล้านปีจึงแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องของกิจกรรมภูเขาไฟในตำแหน่งเดียวกันซึ่งไม่พบบนโลก 6. ผลกระทบต่อดาวอังคารขนาดมหึมาของโอลิมปัสมอนส์ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อสภาพแวดล้อมและโครงสร้างทางธรณีวิทยาของดาวอังคารแอ่งกว้างวงแหวนลึกประมาณ2กิโลเมตรล้อมรอบฐานของโอลิมปัสมอนส์เชื่อว่าเกิดจากน้ำหนักมหาศาลของภูเขาไฟกดลงบนเปลือกดาวอังคารความลึกของแอ่งนี้มากกว่าทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือเมื่อเทียบกับด้านตะวันออกเฉียงใต้ที่น่าทึ่งคือผลกระทบร่วมกับภูเขาไฟขนาดใหญ่อื่นๆในภูมิภาคทาซิสโอลิมปัสมอนส์อยู่ห่างจากภูเขาไฟใหญ่อีก3ลูกประมาณ 1,200 กิโลเมตรซึ่งรวมเรียกว่าทาซิสมอนเตสและเมื่อภูเขาไฟขนาดใหญ่ทั้ง4ลูกก่อตัวขึ้นใกล้กันมากส่งผลให้เกิดน้ำหนักมากเกินกว่าที่พื้นผิวดาวอังคารจะรับได้ทำให้ดาวเอียงไปเล็กน้อยเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วชั้นนอกของดาวเลื่อนไปประมาณ20องศาจากบริเวณขั้วไปสู่เส้นศูนย์สูตรส่งผลให้เส้นทางแม่น้ำและภูมิอากาศของดาวเปลี่ยนแปลงนอกจากนี้โอลิมปัสมอนส์ยังล้อมรอบด้วยพื้นที่ลักษณะเป็นร่องหรือลอนเคลื่อนที่เรียกว่าออริโอทางตะวันตกเฉียงเหนือยาวถึง750กิโลเมตรเรียกว่าไลคัสซันซีซึ่งน่าจะเกิดจากดินถล่มขนาดใหญ่หรือแผ่นดินทรุด 7. องค์ประกอบและความลับทางธรณีวิทยาการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์เผยให้เห็นองค์ประกอบของโอลิมปัสมอนส์ว่าประกอบด้วยซิลิเกตประมาณ 44%ออกไซด์ของเหล็ก 17.5% ซึ่งเป็นส่วนที่ให้สีแดงกับดาวเคราะห์อลูมิเนียม 7% แมกนีเซียม 6% แคลเซียม 6% และซัลเฟอร์ไดออกไซด์สูงถึง 7% ผลเหล่านี้ชี้ว่าพื้นผิวส่วนใหญ่เป็นหินบาซัลต์และหินแอคานีมาฟิกที่มีความหนืดต่ำส่งผลให้เกิดความลาดชันต่ำบนพื้นผิวของดาวเคราะห์ด้านข้างของโอลิมปัสมอนส์ประกอบไปด้วยกระแสลาวาและคลองลาวานับไม่ถ้วนกระแสลาวาหลายแห่งมีเนินดินตามขอบด้านนอกที่เย็นกว่าจะแข็งตัวทิ้งร่องกลางของลาวาหลอมละลายที่ไหลท่อลาวาที่พังทลายปรากฏเป็นสายของหลุมปล่องและพัดลาวากว้างที่เกิดจากลาวาที่ไหลออกมาจากท่อใต้พื้นผิวที่ยังสมบูรณ์ก็พบได้ทั่วไปมีทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับน้ำใต้ภูเขาไฟโดยมีการคาดการณ์ว่าการเลื่อนตัวตามชั้นอ่อนแออาจได้รับการช่วยเหลือจากน้ำแรงดันสูงในช่องว่างของตะกอน
หากมีบริเวณที่อิ่มตัวด้วยน้ำอยู่ในชั้นตะกอนใต้ภูเขาไฟบริเวณเหล่านั้นน่าจะถูกรักษาให้อุ่นโดยความร้อนใต้พิภพสูงและความร้อนจากห้องแมกมาของภูเขาไฟและน้ำพุรอบภูเขาไฟอาจเป็นจุดที่ตรวจพบชีวิตจุลินทรีย์ได้การค้นพบล่าสุดในปี 2024 พบว่าภูเขาไฟตามแนวเส้นศูนย์สูตรของดาวอังคารซึ่งรวมถึงโอลิมปัสมอนส์ด้วยมีน้ำแข็งปริมาณเทียบเท่ากับสระว่ายน้ำโอลิมปิกถึง60สระเป็นการค้นพบที่น่าตื่นตาตื่นใจเพราะบ่งชี้ว่าแม้ในสภาพอากาศปัจจุบันของดาวอังคารน้ำก็ยังคงมีอยู่ในรูปแบบของน้ำแข็งในบริเวณที่ไม่น่าจะมีหากมีการพิสูจน์ยืนยันนี่อาจจะเป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญสำหรับภารกิจมนุษย์ในอนาคต 8. ความท้าทายในการสำรวจโอลิมปัสมอนส์เป็นสถานที่ที่ยากต่อการลงจอดของยานสำรวจอัตโนมัติด้วยความสูงที่สูงมากทำให้ไม่สามารถใช้ร่มชูชีพได้เพราะบรรยากาศไม่หนาแน่นพอความดันบรรยากาศที่ยอดเพียง72ปาสคาลประมาณ 12% ของความดันเฉลี่ยบนพื้นผิวดาวอังคารเทียบกับความดันที่ยอดเอเวอเรสต์ 32,000 ปาสคาลนอกจากนี้โอลิมปัสมอนส์ยังตั้งอยู่ในภูมิภาคที่มีฝุ่นมากที่สุดฝุ่นละเอียดที่บดบังชั้นหินทำให้การเก็บตัวอย่างหินทำได้ยากและเป็นอุปสรรคต่อยานสำรวจในปี 2021 นักศึกษากลุ่มหนึ่งจากสถาบันเทคโนโลยีรอยัลในสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนเสนอแผนภารกิจที่พวกเขาเชื่อว่าอาจจะเป็นไปได้ภายในปี 2042 โดยยานสำรวจจะพากลุ่มคน 3 คนไปใกล้ยอดของภูเขาจากนั้น 2 คนในกลุ่มจะเดินทางส่วนสุดท้ายด้วยเท้าและขณะที่บริษัท Force Planet Logistics ยังกำลังพัฒนาเส้นทางปีนเขาเสมือนจริงสำหรับภูเขานี้ด้วยโอลิมปัสมอนส์เป็นหน้าต่างสู่ประวัติศาสตร์ดาวอังคารมันบ่งชี้ถึงความแตกต่างสำคัญระหว่างโลกและดาวอังคารโดยเฉพาะผลของการที่ดาวไม่มีแผ่นเปลือกที่เคลื่อนที่การศึกษาภูเขาไฟนี้พบหลักฐานว่าน้ำอาจจะเคยไหลบนดาวอังคารล่าสุดเมื่อ 1,300 ล้านปีที่แล้วและอาจยังคงมีน้ำแข็งอยู่ที่ใต้พื้นผิวเหล่านี้นั้นเป็นทั้งเป้าหมายที่ท้าทายสำหรับการสำรวจในอนาคตและเป็นทั้งโอกาสในการศึกษาประวัติวิวัฒนาการของดาวเคราะห์เพื่อนบ้านของเรานั่นเองครับ